ทริปนี้พาไปไกลอีกซีกโลกหนึ่งเลยนะครับเราไปลุยดินแดนที่มีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติสูงมากที่นี่คือนิวซีแลนด์ประเทศที่ถูกค้นพบเป็นระดับสุดท้ายของโลกใบนี้ครับและครั้งนี้เราเดินทางไปกับทัวร์ของ Range International Travel 9 วันนะครับจะเป็นยังไงไปติดตามกันกับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับโอเคครับผมเปิดคลิปเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ซิดนีย์นะครับเดี๋ยวเราทริปนี้เนี่ยเราจะบินไปที่นิวซีแลนด์ใต้นะครับจะบินไปนิวซีแลนด์ใต้เนี่ยเราต้องบินจากสุวรรณภูมินะแล้วก็มาลงที่ออสเตรเลียนะครับที่เมืองซิดนีย์เนี่ยตอนนี้ก็กำลังซิดนีย์นะครับก็คือนั่งอยู่ตรงนี้ไฟก็โหดเหมือนกันนะแบบว่าประมาณตอนนี้ก็น่าจะมาตี 2 ตี 3ไทยไม่ค่อยได้นอนสักเท่าไหร่ทริปนี้นะครับเราก็ใช้ทัวร์ของเว้นนะครับเพราะว่าเซอร์วิสดีแล้วก็บริการดีนะตั้งแต่สนามบินเลยนะครับก็จะมีคนมารับกระเป๋ามีคนพาเข้าไปโหลดดิ้งแล้วก็เข้าไปขอบคุณมากทำการเช็คอินนะครับยกกระเป๋าให้แล้วก็หัวหน้าทัวร์วันนี้เป็นพี่เจษนะโหแบบเชี่ยวชาญมากขนาดยกกระเป๋าขนาดเช็คอินนี่ยังหลับตาทำนะโหชำนาญขนาดไหนตอนนี้เราก็กำลังทรานสเฟอร์อยู่ที่ซิดนีย์นะประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยเดี๋ยวเราก็จะบินไปที่นิวซีแลนด์ใต้เลยครับเดี๋ยวจะไปเริ่มทริปกันที่นั่นนะครับคนออสที่นี่ก็รูปร่างสูงใหญ่นะน่าดีใจนะครับพวกนี้คือเดี๋ยวอีกประมาณ30 วันพวกนี้ก็จะกลายเป็นกบนะฮะโอ้ย5 บาท 10 บาทก็ยังยิงเมื่อกี้เข้าไปฉี่ตรงโถนะผู้ชายออสยืนข้างๆโอ้โหฉี่กันน้ำตกแองเกล่าตักไอเรานี่เหมือนแบบก๊อกน้ำปิดไม่สนิทตอนที่นั่งเครื่องมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณตี 3 ตี 4เลยครับฟ้ากำลังมืดเลยบางจังหวะเห็นดาวสวยมากๆมินนี่ปลุกผมขึ้นมาถ่ายรูปโดยด่วนเลยนะครับก็เลยได้รูปแรกของทริปนี้นะครับทางช้างเผือกนี่มาโผล่บนหน้าต่างเครื่องบินเลยครับประเทศนิวซีแลนด์มีพื้นที่ประมาณ 260,000 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณญี่ปุ่นหรืออังกฤษประมาณนั้นครับเป็นเกาะในมหาสมุทรโดยดินแดนที่ใกล้ที่สุดก็คือออสเตรเลียนะครับเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศหลากหลายมากครับทั้งเทือกเขาสูงที่ราบบ่อน้ำร้อนภูเขาไฟหิมะทะเลสาบฟยอร์ดทาน้ำแข็งคือมีเยอะแยะไปหมดเลยธรรมชาติคือสมบูรณ์มากๆครับบ้านเมืองเขาสวยยันร้านเบอร์เกอร์คิงเลยนะครับโหส่วนมินนี่เล่นแต่มือถือครับนางกำลังลงเสื้อผ้าขายครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาลงของขายครับวันนี้โอ้โหขยันสุดๆน้องชื่อเป็ดอะไรนะน้องอ่ะข้าวแหลมค่ะชื่อสุดๆเลยนะคะเห็นแล้วสงสารจังเลยอ่ะก็ถ้าไม่มีคำถามอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ Cash Ray Hill เนาะอยู่ด้านหน้าเราเลยนะครับทางขวามือของนู้นพี่เจษหัวหน้าทัวร์เล่าให้ฟังว่าเมืองแห่งนี้นะครับเคยถูกแผ่นดินไหวใหญ่ถึง2 ครั้งนะครับบ้านเมืองนี่คือพังยับเยินเลยแล้วก็ค่อยๆซ่อมแซมกันจนสวยงามอย่างปัจจุบันนี้เรามาถึงเนี่ยก็เป็นช่วงเย็นแล้วครับก็เลยเดินไปชมพระอาทิตย์ตกในค่ำคืนแรกของการมาเที่ยวที่นี่สักหน่อยและก็รู้สึกว่าสีสันของท้องฟ้าและก้อนเมฆมันสวยจริงคำว่านิวซีแลนด์ในภาษาเมาลีภาษาคนถิ่นของที่นี่คืออัลเตอร์อารัวนะครับซึ่งหมายความว่าดินแดนแห่งเมฆยาวสีขาวด้วยครับจุดตรงนี้นะครับก็เป็นเหมือนจุดชมพระอาทิตย์ตกดินนะข้างหลังผมนี่ก็มีคนอยู่เพียบเลยเหมือนกันครับวิวสวยมากเลยชอบตรงพระอาทิตย์นะก็แบบทำไมเราไม่เคยเจอพระอาทิตย์แบบนี้ที่ไทยไม่เข้าใจเลยอาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นดินแดนที่อยู่ห่างไกลจากแผ่นดินเยอะที่สุดในโลกนะครับเพราะว่าแผ่นดินที่ใกล้ตัวก็คือออสเตรเลียนะประมาณ 2,000 กว่ากิโลแล้วนอกนั้นก็คือไม่มีแล้วนะครับที่นิวซีแลนด์เนี่ยผมลองดูแผนที่นะถ้าเราพลิกอีกซีกโลกหนึ่งในของแผนที่เนี่ยมันก็จะเป็นน้ำไปหมดเลยเพราะฉะนั้นวิวที่นี่มันจะไม่เหมือนกับที่ไหนแน่นอนแปลกตาสวยมากสายแลนด์สเคปนะเขาบอกว่าที่นี่สามารถเห็นดาวได้ด้วยตาเปล่าเลยเพราะว่าไม่มีแสงไฟอะไรทั้งนั้นตอนกลางคืนและดินเนอร์เย็นวันนี้นะครับเราไปกันที่ร้าน Bloody Mary Restaurant นะครับมื้ออาหารเย็นของทัวร์เรนต์นี่ก็จะอลังการทุกเย็นครับจะเสิร์ฟเป็นคอร์สไปมีแอปเปิลไทเซอร์จานหลักแล้วก็ขนมหวานครับมีน้ำจิ้มแจ่วจากพี่เจษนะมาเติมความแซ่บให้ด้วยส่วนขนมหวานที่นี่ก็จะดังเรื่องพัฟโลบ้านะครับเป็นขนมในตระกูลเมอร์แลงส์แต่ในภาพนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับการข้ามถนนของที่นี่ก็จะต้องหยุดให้คนข้ามก่อนนะครับแต่บางจังหวะพี่ไฟข้ามถนนยังแดงอยู่เลยไม่ใช่เหรอสงสัยไม่ค่อยเข่งและเราก็มาพักที่โรงแรม Cloud Plaza Christchurch นะครับพักผ่อนคืนแรกกันนิดนึงห้องพักที่นี่ก็คือสวยเลยนะครับห้องเขาค่อนข้างกว้างเลยตกแต่งสวยหรูสไตล์โมเดิร์นหมอนเนี่ยโอ้โหดูครับให้มาทั้งหมด7 ใบนะครับมีอยู่แค่2 หัวไม่รู้จะนอนยังไงและที่เด็ดเลยคือโซนห้องน้ำของเขานะครับผมมีม่านรูดนะครับโอ้โหมาเจอม่านรูดในนิวซีแลนด์ผมนี่ก็สมใจอยากนะครับทริปนี้โอเคครับผมวันนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยนะฮะเตรียมจะนอนเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็
ถ่ายรูปนิดเดียวนะเพราะว่ามีจุดที่เราขึ้นไปแค่จุดชมวิวแค่จุดเดียวนะวันนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าเดินทางมาไกลเลยครับก็วันเกือบ15 ชั่วโมงนะที่เดินทางกันมาแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะค่อยเริ่มเที่ยวกันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้ก็นอนกันก่อนนะครับสำหรับนิวซีแลนด์นี่ก็เป็นเมืองที่ค่าครองชีพก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าก็รายได้สูงเหมือนกันนะครับที่นี่เขามีรายได้ขั้นต่ำนะอยู่ที่ 2,900 บาทต่อวันขั้นต่ำเลยนะที่สำหรับถ้ามาทำงานที่นี่นะน้ำดื่มที่นี่สามารถกินที่เกาะได้เลยนะครับสะอาดนะครับในแผนพรุ่งนี้นะครับตอนเช้าเราก็จะเที่ยวชมในเมืองไครสต์เชิร์ชอีกเล็กน้อยก่อนที่ตอนบ่ายนะครับผมเราจะไปทะเลสาบเทคาโปคล้ายๆเทคาโปไหมนี่และก็จะไปอุทยานแห่งชาติเมาส์คุกด้วยอันนี้ก็เป็นไฮไลท์สำหรับการมาที่นี่เหมือนกันเพราะว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในนิวซีแลนด์เลยอะประมาณ 3,000 เท่าไหร่754 เมตรสูงขนาดนั้นไม่รู้ว่าอากาศจะเป็นยังไงนะครับคืนนี้ต้องนอนให้เต็มที่ก่อนที่พรุ่งนี้จะไปลุยของหนักครับผมโอเคบายที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะพูดกันอยู่ 2 ภาษาครับก็คือภาษาอังกฤษกับภาษาเมารีเป็นภาษากลุ่มชนพื้นเมืองของที่นี่นิวซีแลนด์ยังได้รับฉายาว่าซาอุดิอาระเบียแห่งน้ำนมนะครับเพราะว่าส่งออกนมเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยแสดงว่าต้องมีวัวเยอะมากๆครับพวกผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆของเขาก็จะคุณภาพดีเลยครับวัวนี่คืออยู่ดีกินดีมื้อเช้าก็เลยไปลองหลายอย่างเหมือนกันแต่ก็อย่าไปกินอะไรแปลกมากเดี๋ยวท้องเสียวันแรกนี่จบเลยนะครับพวกน้ำผลไม้ตระกูลเบอร์รี่กีวีเนี่ยคือเปรี้ยวสดชื่นถึงใจครับที่เที่ยวที่แรกของวันนี้ไปดู Botanic Gardens นะครับสวนสาธารณะที่อยู่กลางเมืองไครสต์เชิร์ชเลยคนนิวซีแลนด์ก็จะมาที่สวนแห่งนี้เพื่อพักผ่อนหย่อนใจเพราะว่าอากาศดีตลอดทั้งปีนะครับมีดอกไม้แล้วก็สมุนไพรเยอะมากแล้วก็มีพวกผลงานศิลปะแทรกอยู่ตามจุดต่างๆด้วยเราจะเห็นนกเป็ดน้ำเต็มไปหมดนะครับจับไปหลังครัวนี่ไม่ได้นะครับผิดกฎหมายของนิวซีแลนด์นะครับสวยมากนะครับที่นี่ก็เป็นสวนสาธารณะที่เขาว่าเป็นต้นกำเนิดของนิวซีแลนด์เลยนะครับมีต้นโอ๊กที่อายุประมาณ100-200 ปีขึ้นเพียบเลยนะเราก็หามุมถ่ายรูปกันไปนะอันนี้คงแบบแล้วแต่การเดินนะว่าไปเจอมุมไหนสวยธรรมชาติมากมีเป็ดมีนกอะไรเงี้ยโอ้โหไม่กลัวคนเลยแต่มาช่วงนี้ต้นไม้จะผัดใบเพื่อลดการคายน้ำมันหนาวใช่ไหมลดการคายน้ำไงเรียนมาไหมฮะนี่แกความรู้จริงป่ะเซมกี่บาทตรงข้าม Botanic Garden จะเป็นพิพิธภัณฑ์โรงแรมแล้วก็ Art Center โรงละครของเมืองครับจุดตรงนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยวิจิตรสุดๆเลยนะครับคนนิวซีแลนด์ก็จะเป็นคนที่มีทักษะทางศิลปะสูงอยู่ทีเดียวครับบ้านเมืองเขามีความธรรมชาติแล้วเนาะความอาร์ตก็เลยตามมาครับออกจากตัวเมืองไครสต์เชิร์ชแล้วเราก็จะเริ่มเห็นทุ่งหญ้าสีเขียวๆครับระหว่างทางก็มีแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อของขึ้นชื่อของนิวซีแลนด์กันก็คือครีมลกแกะช็อกโกแลตวิตามินต่างๆแล้วก็น้ำผึ้งครับมันหอมแบบไม่ใช่น้ำผึ้งอ่ะมันแปลกๆแต่มันอร่อยแต่บ้านเขาไอเนี่ยดังมานูก้าฮันนี่เนี่ยก็เป็นแบบเหมือนเป็นมานูก้าก็เป็นเหมือนพืชของทางนิวซีแลนด์นะเขาบอกว่าปลูกเองไม่ได้อะจะต้องแบบไปขึ้นตามธรรมชาตินะแล้วก็เขาก็จะเอาผึ้งเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆกับทางต้นไม้นี้แล้วผึ้งก็จะไปดูดเอาน้ำหวานนะจากต้นไม้นี้แล้วก็เราก็จะเอาน้ำผึ้งเนี่ยมาทำเป็นฮันนี่มาทำเป็นลูกอมมาทำเป็นสารสกัดต่างๆหอมอร่อยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ดีครับประเทศนิวซีแลนด์จะไม่มีแท็กรีฟันเลยนะจะเป็นแท็กฟรีทั้งหมดครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาซื้อนะนิวซีแลนด์มายังไงก็ต้องซื้อครีมลกแกะที่พี่เจษเขาบอกว่ามันจะมีอยู่2แบบก็คือพาเซนต้าเนี่ยจะเป็นแบบของแท้ก็คือเป็นลกแกะแท้แบบนี้แหละใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นลาโนลีนก็จะเป็นสารสกัดจากไขมันของแกะเวลาที่แกะเขาโดนก้อนขนอะไรเขาก็จะมีเขาจะหลั่งสารตัวนี้ออกมาเพื่อที่ทำให้ร่างกายมีความชุ่มชื้นอบอุ่นตลอดเวลาอันนี้ราคาถูกกว่าแต่ว่าของถ้าตัวเนี้ยจะราคาแพงกว่าและเป็นของแท้ด้วยต้องกลับไปลองใช้ก่อนว่ามันดีจริงไหมเผื่อหน้าแกอายุ50เหลือสัก30บ้างหน้าแกแล้วสิเราเดินทางจากไครสต์เชิร์ชไปยังทะเลสาบเทคาโปใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงนะครับตลอด2ข้างทางก็จะเจอแกะและวัวเต็มไปหมดเลยบ้านเมืองเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยสุดๆนะครับพวกต้นหญ้าต่างๆนี่เขาตัดเลี่ยมเลยฮะมื้อกลางวันเราก็มากินเป็นอาหารญี่ปุ่นเป็นเซตเบนโตะเลยครับไม่ใช่เดมอันนี้มันจิ้มป้อนไม่เอาเฮ้ยกินหน่อยดิน้องป้อนใหม่วะเดี๋ยวดูเราป้อนบ้างอ่ะก็อิ่มแล้วและด้านหลังร้านอาหารเนี่ยคือทะเลสาบเทคาโปนะครับทะเลสาบสีเขียวอมฟ้าที่เกิดจากแร่ธาตุผสมกับทานน้ำแข็งที่มีอายุหลายล้านปีเลยไหลจากภูเขาลงมาที่ทะเลสาบแห่งนี้กลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่ทุกคนควรมาเลยครับไม่เคยเจอทะเลสาบที่ไหนสวยขนาดนี้เลยเลยครับสวยมากฉัน
ไปเนี่ยสวยขึ้นเยอะเลยโอ้โหน้ำที่นี่ยังมี Church of Good Shepherd นะครับเป็นโบสถ์ที่เล็กที่สุดในนิวซีแลนด์ซึ่งยังเปิดทำการเป็นปกตินะครับปิดอยู่วันเดียววันที่ผมไปเนี่ยแหละและใกล้ๆก็จะมีอนุสาวรีย์สุนัขต้อนแกะสร้างขึ้นเพื่อเป็นการขอบคุณเจ้าน้องหมาคอลลี่ที่ช่วยเกษตรกรของชาวนิวซีแลนด์ครับคนที่เนี่ยเขามองทุกอย่างเท่าเทียมกันนะครับไม่ว่าจะสัตว์คนเพศเชื้อชาติการเหยียดกันเนี่ยไม่มีในนิวซีแลนด์เลยครับโอ้ตรงนี้สวยมากเลยนะเป็นทะเลสาบนะที่นี่ก็จะมีทะเลสาบเยอะมากนะครับแต่ว่าทะเลสาบที่นี่คือแต่ละที่สวยๆทั้งนั้นเลยเป็นสีฟ้าเลยนะครับฟ้าแบบบนท้องฟ้าเลยอ่ะโหลมแรงมากบรรยากาศดีนะหนาวนะลมพัดเย็นจนแบบโหนี่คือแบบว่าแก้วหูนี่แบบเจ็บเลยนะเป็นที่ที่สวยมากๆเลยครับผมเองก็ยังไม่เคยเจอทะเลสาบที่ไหนสวยงามขนาดนี้เลยนะครับจากทะเลสาบเทคาโปนะครับเราก็มุ่งหน้าไปต่อยังเทคาโปสปริงนะครับที่นี่ก็จะเป็นศูนย์รวมกิจกรรมหลายอย่างให้ทำเลยนะครับเช่นการสไลเดอร์โดยใช้ห่วงยางนั่งไหลลงมาแบบนี้เลยหรือบางคนก็มาเล่นไอซ์สเก็ตน้ำแข็งกันก็ได้แต่ว่าที่ผมมานี่คือมาแช่น้ำร้อนครับมี3 สระเลยแต่ละสระเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิแตกต่างกันไปนะครับเป็นแบบบ่อน้ำร้อนออนเซ็นกับวิวเทือกเขาสูงกว่า720 เมตรครับวิวดีมากและน้ำก็อุ่นกำลังดีเวลาแช่น้ำคือแบบโอ้โหสบายตัวสุดๆครับนี่เราก็ดูวิวทิวทัศน์นะครับดูสาวนิวซีแลนด์วิวนิวซีแลนด์สวยมากนะครับเราต้องทำตัวให้อุ่นเข้าไว้นะครับเพราะที่เราจะไปกันต่อเนี่ยเป็นจุดที่สูงที่สุดของนิวซีแลนด์เลย2ข้างทางนะครับจากที่เราเคยเห็นเป็นวิวทุ่งหญ้าวิวทะเลสาบก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเป็นหิมะทั้งหมดเลยครับที่นี่คือเอโอวารากิเมาส์คุกครับเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติด้วยเป็นจุดที่นักปีนเขานักเทรคกิ้งจะมาเดินสำรวจความสวยงามกันเราจะเห็นยอดเขาสูงที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและทาน้ำแข็งเต็มไปหมดครับกับความสูงกว่า 3,700 เมตรนะครับแล้วเราก็พักกันที่โรงแรม The Hermitage Hotel Mount Cook ครับเรามาถึงเนี่ยก็ค่อนข้างเย็นแล้วนะก็เลยรีบเก็บกระเป๋าเข้าห้องพักกันไปก่อนได้ยินมาว่าโรงแรมนี้ก็เป็นโรงแรมเดียวในเขตอุทยานแห่งชาติเลยคือเหมือนได้สัมปทานมานะเพราะว่าตระกูลของคนที่นี่เป็นคนบุกเบิกที่แห่งนี้ครับแต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าถูกต้อง 100% ไหมครับฟังมาแต่ที่รู้คือเป็นโรงแรมใหญ่แล้วก็สวยมากๆและมื้ออาหารเย็นที่นี่ครับโอ้โหมันช่างอลังการเหลือเกินครับรายอาหารเยอะมากโดยเฉพาะแซลมอนพวกอาหารทะเลพวกหอยนิวซีแลนด์นี่ต้องมาลองเลยมานิวซีแลนด์นี่ก็ต้องไม่พลาดนะครับพวกสลัดพวกชีสรสต่างๆก็มีเยอะโซนขนมปังของทอดแล้วก็มีโซนเนื้อต่างๆมีเยอะแยะเต็มไปหมดครับโดยเฉพาะโซนของหวานนี่โอ้โหถูกใจเป็นพิเศษเลยครับของเขาน่ากินนะแต่พอเรามารวมกันแล้ว ทำไมมาดูไม่น่ากินวะทีเด็ดเลยคือหอยนิวซีแลนด์ครับราดน้ำจิ้มซีฟู้ดของไทยเข้าไปนี่โหสดเด้งอร่อยสุดๆครับอร่อยมากมันอร่อยเพราะน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่ามันอร่อยเพราะหอยวะจะแบบมันสดเด้งแล้วก็เย็นแล้วมันทุ่มฉ่ำดีอ่ะมันไม่เหมือนไทยเนาะมือนี้คือกินเยอะมากๆครับเพราะมีเนื้อแกะให้ลองกันด้วยตบท้ายด้วยของหวานไอศครีมแล้วก็พัฟโลวานะครับขนมหวานประจำชาติของนิวซีแลนด์อันนี้เลยครับข้างนอกเป็นเหมือนเมอร์แรงข้างในเป็นครีมเนี่ยคล้ายๆเมอร์แรงใช่ไหมข้างนอกเคลือบด้วยเมอร์แรงข้างในเป็นเนี่ยดูเป็นครีมอ่ะถ้างั้นก็เรียกผู้จัดการเข้ามาคุยเลยทำไมมีเมอร์แรงอยู่ในโต๊ะอาหารเมอร์แรงวันโอเคครับผมอาบน้ำเรียบร้อยนะครับนี่วันนี้มิ้นไปถอยตัวนี้มานะครับครีมลกแกะนะประมาณ30 ml ก็เรียกว่าตีเป็นเงินไทยแล้วประมาณสัก900 กว่าบาทไม่ถึงพันนะเขาบอกว่านะครับเห็นผลภายใน7 วันอะไรมันจะขนาดนั้นวะผมนี่คือรีบทาเลยนะเพราะว่าคลิปนี้นะมาประมาณ9 วัน 10 วันเงี้ยเนาะเราก็จะไปดูตอนท้ายคลิปนะว่าหน้าเราเนี่ยมันตึงขึ้นหรือเปล่านะครับผมถ้าตึงขึ้นปุ๊บนะโอ้โหรีบกลับมาซื้อใหม่อะไรที่หย่อนยานนะครับมันก็สามารถทำให้เราตึงได้นะครับห้ามเอาไปทาหูนะครับเดี๋ยวจะหูตึงใครที่หย่อนสมรรถภาพทางเพศครับอาจจะได้นะเพราะว่ามันจะทำให้ไม่หย่อนอย่างเรานี่ไม่ต้องทาแล้วมินอาบไปทั้งรอดเลยก็เอาไว้เลยตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเมาส์คุกนะครับเป็นภูเขานะที่สูงที่สุดในนิวซีแลนด์เลยมีความสูงประมาณ 3,700 เมตรนะครับนักปีนเขาต่างๆเขาก็ชอบมาที่นี่กันนะมาปีนเขาแล้วก็ชมวิวต่างๆและโรงแรมก็สวยมากเป็นโรงแรมที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะครับพี่เจษนะที่เป็นไกด์นะเขาก็โอ้มีความรู้เยอะมากนะครับก็เล่าให้ฟังนะหัวหน้าไกด์ของเลนเนี่ยก็จะ
จะเป็นลักษณะสไตล์อย่างเงี้ยเท่าที่ผมเห็นนะก็จะแบบมีความรู้มากเลยแล้วก็เอนเตอร์เทนแล้วก็คอยดูแลช่วยเหลือได้ดีมากพี่เจเล่าให้ฟังมาเมื่อประมาณคศ800ถึง1,200เนี่ยนิวซีแลนด์ก็เพิ่งถูกค้นพบนะคือโลกเนี่ยเพิ่งมาเจอประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นเกาะอยู่ทางฝั่งใต้ตอนล่างด้านล่างเนี่ยคนที่เข้ามาตอนแรกก็จะเป็นเผ่าเมาลีไม่ใช่เมาคีนะฮะสัตว์เมาลีล่าสัตว์ที่เป็นท้องถิ่นของที่นี่เลยนะครับก็มีแค่นกเท่านั้นเองนะมีนกกับปลาเพราะว่าเป็นแค่เกาะอย่างเดียวแล้วแบบห่วงโซ่สูงสุดของที่นี่ก็คือเหยี่ยวเท่านั้นเองที่นี่ก็จะมีแบบนกเยอะมากแต่พวกแกะพวกวัวพวกหมูพวกนี้คือมาทีหลังเขาก็จะค่อยเริ่มทำปศุสัตว์กันมาพวกนี้เป็นสัตว์อิมพอร์ตกันมาก่อนพวกเราอีกของขึ้นชื่อที่นี่นะก็จะเป็นพวกเนี่ยครีมนกแกะนะครับพวกปลาแซลมอนพวกน้ำมันตับปลาแล้วก็วิตามินต่างๆแล้วก็น้ำผึ้งจากต้นมานูก้านี่โอ้โหความรู้แน่นนะครับพรุ่งนี้นะจะเป็นวันช้อปปิ้งนิดนึงเขาจะพาเราไปตรงย่านช้อปปิ้งจะเป็นแหล่งสินค้าสำคัญที่จะเอาไปกลับไปยังประเทศไทยครับและเดี๋ยวคืนนี้นะครับด้วยความที่ว่าอยู่ตรงอุทยานแห่งชาติเนี้ยคือมองไปรอบๆไม่มีที่พักที่ไหนเลยนะมีแค่ที่เราที่เดียวผมก็เลยกล่าวว่าจะเดินไปข้างนอกอยากไปดูว่ามันจะเห็นดาวแบบเยอะขนาดไหนที่เขาบอกว่าเห็นดาวเยอะอะไรเงี้ยเราจะลองไปดูข้างนอกกันแต่ว่าอากาศหนาวมากนะเดี๋ยวต้องห่มเสื้อคลุมมาหน่อยไปดูข้างนอกกันครับเปิดประตูโรงแรมออกไปข้างนอกปุ๊บโอ้โหอุณหภูมิประมาณ-7กับกางเกงผ้าบางๆวิวหว่างขาคิดไปคิดมาโอ้ยกลับห้องดีกว่าสูเอ้ยโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มารอตั้งไทม์แลปนะการจะได้ภาพไทม์แลปสวยๆสักช็อตหนึ่งนี่ก็ตั้งเวลานานบางทีต้องตั้งแบบครึ่งชั่วโมงหนึ่งเพื่อให้ได้ภาพมาเรียงกันเป็นดาวสวยๆอย่างเงี้ยตอนออกมาจากมิ้นนี่คิดถึงตอนอยู่บ้านทีนึงนะรถผมเสียไม่รู้เป็นเพราะอะไรจะออกไปหาเพื่อนไงตอนดึกๆแบบนี้เลยนะครับออกจากบ้านมาเสียบกุญแจสตาร์ทปึ้นมันจะมีเสียงออกมาว่าแกจะไปไหนเท่านั้นแหละครับเครื่องก็จะดับเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นอย่างนี้ทุกทีแล้วก็ที่นี่เขาบอกว่าสามารถเห็นทางช้างเผือกได้ด้วยตาเปล่าเลยนะโอ้โหซึ่งบอกเลยว่าจริงครับแต่ว่ากล้องมือถืออย่างเงี้ยนะมันมองไม่เห็นหรอกกล้องใหญ่เนี่ยก็ถ่ายอยู่ตาเราเนี่ยสามารถเห็นทางช้างเผือกได้จริงโอ้แบบสวยมากจริงครับนิวซีแลนด์เช้ามาวันนี้หิมะตกลงหนักมากครับผมกับมินนี่ก็มาในธีมชุดเอี้ยมเขียวเหลืองนะฮะสวมเสื้อหนาวแล้วก็รีบมาถ่ายรูปเล่นกันตรงแถวหน้าโรงแรมครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นภูเขาหิมะสูงสุดๆสวยงามมากเลยนิวซีแลนด์นี่ก็มีความแตกต่างทางธรรมชาติเยอะมากครับเวลามาเที่ยวที่นี่ก็เหมือนได้สัมผัสธรรมชาติที่หลากหลายจริงๆที่เขาว่าเป็นสวรรค์แห่งธรรมชาตินั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าคำนี้ผิดตรงไหนเลยนะครับและทริปนี้เช่นเคยเราก็มากับเสื้อกันหนาวของ Goody Winter นะคะนี่กริ้งโหใส่เอฟเฟกต์ให้เองใช่ในวันที่หิมะตกแบบนี้น้องก็กันหิมะได้ในวันที่ลมแรงน้องก็กันลมได้ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะตัวนี้เป็นยูนิเซ็กได้เลยทั้งผู้หญิงและผู้ชายนี่ปั๊บประมาณนี้ถ้าผู้ชายใส่ก็เอาขนออกนะครับเดี๋ยวจะสาวไปหน่อยผู้หญิงใส่ก็ใส่เฟอร์ได้ไงแบบดูแบบสวยหรูคูณขึ้นมาอีก2เท่าตัวใช่สวยเลยเราสามารถใส่ได้หลายลุคอะเราอย่างเวลาเราใส่โดยมีขนมันก็จะดูน่ารักแบ๊วๆฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวแต่ถ้าชอบลุคแบบเท่ๆแบบว่า Y2K หน่อยแล้วก็แค่ถอดขนออกอะเพราะเวลาซักมันก็ไม่ต้องเอาขนไปซักด้วยถอดได้ใช่กันหนาวได้ดีกันหนาวกันลมได้ดีนะคะตัวนี้อากาศติดลบประมาณ-5คือใส่ตัวนี้คือชิลเลยอะติดขึ้นมาอย่างนี้เหรอหล่อขึ้นมาทันทีพูดโอ้โหนะครับผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับให้หน้าตามันเป็นตัวเล่าเรื่องให้เสื้อผ้าและหน้าตามันเป็นตัวเล่าเรื่องก็พอโอ้โหแล้วด้านหลังผมนะ
โคตรสวยเลยเป็นภูเขาหิมะนะทั้งหมดเลยนะครับในบริเวณนี้นะ สวยมากเลย มันสูงเกือบ4 กิโลแกคิดดูแล้วกัน เรามากินข้าวเช้ากันที่เดิมกับข้าวเย็นเมื่อวานนะครับรายอาหารตอนเช้าเนี่ยก็เยอะเหมือนกับตอนเย็นเลยนะฮะมีพวกโซนโยเกิร์ตผลไม้ต่างๆเบอร์รี่ถ้วยสีม่วงๆซ้ายมือนี่ต้องลองเลยครับแล้วก็มีพวกขนมปังอเมริกันเบรคฟาสต์สลัดของน่ากินต่างๆเยอะมากแต่มิ้นเนี่ยเหมือนนางจะเริ่มเลี่ยนแล้วนะครับ อาหารก็มีตั้งเยอะ ต้องการ มันไม่ไหวเหรอ ต้องการความแซ่บเฉย เป็นอาหารที่ไม่เคยพกมาเองเลย อันนี้ดีที่ได้ที่เจ็ตเขา เขาติดมาสำลัก ทำไมอ่ะมันไม่ได้เจอรสเผ็ดมานานขนาดนั้นเลย สำลักความแซ่บของตัวเอง โอ้โห แกนี่มันอย่างข้าวต้มโรงพยาบาลมาบอกแซ่บใครมาที่นี่นะครับผมต้องมาลองสมูทตี้เขานะมันเข้มข้นมากแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนอร่อยมากเข้มข้นมากเลยบำรุงสายตาด้วยนะเบอร์รี่ พี่เจษบอกว่าภูมิอากาศที่นี่บางวันก็จะแปรปรวนเยอะครับทั้งฝนตกหิมะตกไกด์นี่ก็ต้องคอยดูสภาพอากาศเพื่อแพลนการเที่ยวแต่ละจุดตลอดเลยอย่างวันนี้หิมะตกหนักเลยนะครับเราก็ได้ออกมาเก็บภาพสวยๆกันแต่ว่าในความสวยงามก็มีข่าวร้ายเกิดขึ้นครับ แล้วเหล่ามินเนี่ยนก็มาที่ห้อง เพราะว่าตอนนี้นะครับยังไม่สามารถจะเช็คเอาท์ออกไปได้เพราะว่าหิมะตกหนักมากนะครับ ใช่ มันก็จะไป ตกหนักมากเลยค่ะ ไปปิดทางที่เราจะออกนะไกด์ก็บอกว่ายังไม่สามารถไปได้เพราะว่าทางมันไม่ได้ใหญ่นะก็เป็นแค่รถสวนกันไปมาอย่างนี้แล้วก็เราก็รถบัสก็เป็นรถใหญ่ด้วยต้องเคลียร์ทางให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกเดินทางออกไปได้นะ ที่น่าเห็นใจคือพี่ไกด์ของเรานะคะ หลังโควิดมาเนี่ยเจ้าหน้าที่จำนวนเจ้าหน้าที่ พนักงานน้อย ของโรงแรมมันน้อยลง เขาก็ต้องคอยแบบไอ้นี่กระเป๋าให้เรา นี่เมื่อกี้ขนไปที่รถแล้ว ขนกระเป๋าทั้ง20กว่าคนไปที่รถทัวร์เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว เอากระเป๋ามาคืนก่อน เพราะว่ามันด้วยการที่แบบว่าวิสัยทัศน์มันไม่ดี ไป รถ ไม่ อ ได้ อกไม่ได้บัสออกไม่ได้ ถ้าแย่สุดก็คือเราอาจจะต้องนอนค้างที่เนี่ยอีก1 คืน อันนั้นเป็น worst case นะ แต่ว่าเขาพยากรณ์อากาศว่าฝนจะหิมะจะตกประมาณ4 โมง 4 โมง เย็ เย็ น น แต่ถ้าก่อนหน้านั้น มันเริ่มเบาลงเคลียร์ทางได้ก็คงไปได้ ใช่ ตอนนี้เราก็เลยไม่ได้ทำอะไร มาทำสิ่งที่สำคัญที่สุดดีกว่า ได้เลยครับสำหรับทริปนี้นะครับ ค่ะ ก็คือ เนาะไม่ใส่เล่นจริงไปแล้วเดี๋ยวโดนทำไมหันหน้ามาเป็นลุง เอาดีๆดิ คนอื่นเขาใส่เท่ทำไมเราเหมือนจะไปทาสีกัน ถ้ามีแปลงนิดนึงนะ จังหวะที่อยู่ในโรงแรมนั่งรอหิมะหยุดตกทางทัวร์เรนต์เขาก็ให้งบไปคาเฟ่นะครับคนละ20 เหรียญนะครับกลัวลูกทัวร์ผอมฮะต้องหาอะไรเติมสักหน่อย ก็เลยมาแวะหาขนมปังกาแฟกินกัน แล้วก็มีบัตรให้เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ของทางโรงแรมด้วยนะครับตรงจุดนี้ผมก็ประทับใจทัวร์เหมือนกันนะเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วเขาก็คอยช่วยแก้สถานการณ์ให้เนี่ยผมว่านี่คือความมืออาชีพของทัวร์ชั้นนำเลยครับพี่ๆในทัวร์บอกว่าแกเคยออกไปแบบนี้แหละแล้วก็หิมะตกหนักกลางคันระหว่างขับรถนะฮะต้องจอดนิ่งๆ5 ชั่วโมงอยู่กลางหิมะไปไหนไม่ได้เลยเรียกว่าส้วมในรถนี่จะเต็มเอาครับเรานี่ยังโชคดีนะแล้วฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วครับเราก็เลยเตรียมตัวออกเดินทางจากเมาส์คุกกันแล้วครับ เวลานี้แล้วเราจะได้ทานอาหารเย็นกันประมาณ2 ทุ่มนิดๆถ้าไม่เจอสภาพอากาศที่แย่นะครับเดี๋ยวผมจะแวะให้เข้าห้องน้ำ1 จุดระหว่างทางแต่จากนั้นเราจะต้องยิงยาวเข้าควีนซาวด์เลย ลากันกับภูเขาน้ำแข็งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ควีนทาวน์กันครับภูมิประเทศก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นแบบทุ่งหญ้าเหมือนเดิมแล้วตลอด2 ข้างทางของนิวซีแลนด์เนี่ยสวยมากๆนะครับหลายคนก็จะชอบขับรถมาจอดตามจุดต่างๆถ่ายรูปกันโดยเฉพาะแกะเนี่ยเยอะมากเพราะว่ามีมากกว่าประชากรนิวซีแลนด์ถึง3 เท่าตัวครับ นี่เราปวดฉี่อะแต่ว่าขวดอันนี้มันก็ไม่ใช่ไซส์ฉันนะ ใช่เนี่ยเซมเนี่ยเท่านี้เลย ตัดท้ายขวดแล้วให้ฉัน แกมันเป็นไซส์ขวดยาคูลเซมนมเปรี้ยวและโตไบซิรัสนะ โอ้โหแรงที่ผ่าน
จากเมาส์คุกนะครับเรานั่งรถกันมาที่ควีนทาวน์ทางตอนล่างของนิวซีแลนด์ครับจากแมปนี้ก็รู้เลยว่าโลเคชั่นแถวเนี้ยมีแต่ภูเขาแล้วก็ทะเลสาบน้ำแข็งเต็มไปหมดเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ควีนทาวน์นะครับจะบอกว่าอากาศเย็นมากหนาวมาก ใช่ หนาวกว่าที่เมาส์คุกที่มาอีกอ่ะเมาส์คุกนะหิมะตกแบบว่าตกกระหน่ำเลยนะยังไม่หนาวลูกวินทาวน์เลยเหมือนมันมีลมอะค่ะลมปะทะหน้าตลอดเวลาแก้มเริ่มชาพอมันมีลมแล้วมันสะท้านอยู่เหมือนกันที่นี่ควีนทาวน์ก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะเขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวฮะ ไปดูกันแล้วยังไม่ทันไรเลยนะครับผม มันเป็นเมืองช้อปปิ้งด้วยไงพูดยังไม่จบนะครับเมื่อกี้เขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่ที่นี่ครึ่งหนึ่งเลยครับก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนภูเก็ตบ้านเรานะครับคือต่างชาติจะเยอะมากร้านค้านี่ก็เยอะเช่นกันห้ออะไรบ้างนี่ขนาดปิดแล้วนะนางยังไม่ยอมนะครับของไว้ก็มีของเยอะเลยเหรอมีของเยอะเลยมีอะไรบ้างชุดสกีเควินคายก็มีของวีก็มานี่สวมวิญญาณนะครับเศรษฐี100 ล้านก็แค่วิญญาณนะครับแต่ร่างกายจริงนี่โชคดีจังเลยตอนนี้ร้านค้าปิดไปกว่าครึ่งแล้วครับสำหรับที่นี่นะก็เป็นเมืองนะกฎของการบินโดรนนี่น่าจะไม่ค่อยได้เพราะว่าเป็นเขตชุมชนนะครับเราก็จะต้องอาจจะไม่ได้ภาพโดรนสวยๆเพราะว่าผมนี่ก็บอกซูมคาเมล่าเลยบอกโหเนี่ยพี่จะไปนิวซีแลนด์นะประเทศที่แบบสวยระดับโลกขอจัดโดรนแบบระดับโลกมาให้พี่หน่อยได้ไหมน้องแบงค์อยากซูมคาเมล่าก็จัดมาให้นะครับผมเป็นโดรนซีนีพรามเลยนะครับ ผู้คนน่ารักนะครับมีการแซวด้วยนะรู้ว่าผมทำช่อง YouTube ผมก็ไปจัดโดรนมานะครับผมเป็นแบบตัวท็อปสุดนะครับของ DJI นะโหสวยมากเขาก็ส่งมาให้นะครับโหเป็นโดรนที่แบบไม่ต้องใช้ SD card เพราะว่าเป็น SSD card อยู่ในตัวแล้ว1 TBนะครับแล้วก็มีเลนส์ทั้งหมด3ช่วงด้วยนะโอ้โหแบบป้ายยาตัวเองไงก็ไม่รู้สำหรับใครที่อยากจะซื้อโดรนนะแล้วก็บินโดรนเนี่ยก็สามารถบอกที่ซูมคาเมล่าได้ครับไปจัดปุ๊บเนี่ยซูมคาเมล่าเขาก็มีบริการหลักการขายคือการฝึกบินโดรนนะครับสอนจนกว่าจะเป็นงานแล้วก็ค่อยๆออกไปบินทำพวกเอกสารต่างๆให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยใครที่สนใจก็ลองมาดูที่ซูมคาเมล่าได้ครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปกินข้าวกันใช่ไหมครับหิวยังครับหิวแล้วเหมือนหิวแล้ววันนี้วันนี้กินดึกเราไปกินข้าวเย็นกันที่ร้านบอร์ดวอล์กเรสตอรองนะครับเมนคอร์สนี่เป็นแลมนะฮะของขึ้นชื่อของที่นี่เลยแล้วก็ตบท้ายด้วยไอติมคล้ายๆคัสตาร์ดคาราเมลครับแล้วก็เข้าพักกันที่โรงแรมคอสโทรนควีนทาวน์เลกไซด์ครับเป็นโรงแรมใกล้ๆกับทะเลสาบเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยดูวิวกันเอากุญแจเข้าห้องเรียบร้อยซึ่งเราจะอยู่ที่นี่กันถึง3 คืนเลยครับสวยมากๆเลยครับที่นี่วางยังไงวางอย่างนั้นจะเปิดยังไงของจะเทออกมาหมดวางเอาด้านนี้ลงห้องพักเขามีอ่างแช่น้ำด้วยนะครับแล้ววิวคือมองเห็นทะเลสาบเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คงไม่เห็นอะไรห้องน้ำที่นี่ไม่ได้มีที่ฉีดก้นนะก็ต้องใช้ขวดน้ำนะครับเพื่อเป็นการทดแทนสิ่งที่ขาดหายกันไปคืนนี้นะครับผมปรากฏว่านะตอนแรกกะว่ากลับมานั่งพักผ่อนแช่น้ำนอนเหมือนปกติแต่ปรากฏว่านะครับคุยกับ FC คนหนึ่งนะครับเขาเห็นสตอรี่พวกเรามาที่นิวซีแลนด์นะครับแล้วเขาก็เลยเห็นว่าเฮ้ยโอ้โหมานิวซีแลนด์ต้องไปที่นี่นะครับต้องไปกินตรงนั้นตรงนี้ขอให้คำแนะนำดีมากนะครับแล้วคุยกับทางเพื่อนๆที่มาทัวร์ด้วยกันเขาบอกว่าก็มีร้านเบอร์เกอร์ไกด์ก็บอกว่าดีมากเหมือนกันโอ้โหแต่ไกด์บอกว่าคนเยอะมากต้องไปรอคิวประมาณแบบชั่วโมงกว่าคือทางทัวร์ก็ไม่สามารถแบบไปให้ลูกค้าทุกคนรอแบบนั้นได้คือถ้าจะไปก็คือก็ต้องหาฟรีไทม์แบบนี้แหละแล้วก็ไปรอต่อคิวกันเองนะครับผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยมันจะแบบมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอมันจำเป็นจะต้องไปรอคิวชั่วโมงนึงเลยเหรอทางพี่ที่เป็น FC เขาบอกว่าไม่ควรลองครับเพราะว่าถ้าลองแล้วจะกินเบอร์เกอร์อื่นไม่อร่อยไปตลอดชีวิตโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะมันขนาดนั้นเลยเหรอตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มนะฮะร้านปิดตี 2เราจะไปลองกันครับไปสุดตัวจริงนิวซีแลนด์เนี่ยออกมาตอนดึกๆก็ไม่ได้อันตรายนะครับเพราะว่ากฎหมายเรื่องอาชญากรรมทำร้ายร่างกายนี่ค่อนข้างแรงครับแม้แต่ว่าถ้าไปโดนปล้นเนี่ยเราก็ห้ามไปทำร้ายเขานะครับต้องรอตำรวจมาจัดการเท่านั้นตอนนี้ก็มาถึงหน้าเฟิร์กเบอร์เกอร์เรียบร้อยนะครับคิวไม่นานแค่ประมาณ 10-15 นาทีนะเขาก็มีระบบคิวที่ดีนะมีข้างหน้ามีข้างในมีคิวบอกมี
หน้าจอ LCD บอกนัมเบอร์เลยสั่งง่ายค่าเบอร์เกอร์ประมาณ 18-20 เหรียญนะครับชิ้นละประมาณ 3-400 บาทซึ่งมาชิ้นใหญ่มากๆนะครับกินได้2คนเลยด้วย อร่อยสมคำล่ำลือจริง จริงเหรอทำไมอ่ะปกติแก เรา เก เป็ ลี น ยด คน เบอ ไม่ ร์ ช เก อบ อร์ เบอร์เกอร์ เออ เนื้อดีอ่ะ รอ แป้งเขาก็เค็มแล้วน้ำซอสรสชาติมันอ่ะ มันเค็มๆหวานๆบอกไม่ถูกอ่ะ อร่อยอ่ะ โอ้หรอเรียกว่าไม่ผิดหวัง ใช่ไม่ผิดหวัง มาได้ ร้านปิดเมื่อไหร่ ฮะ ร้านปิดเมื่อไหร่ ตีสอ อ๋อง ร้านเปิดเมื่อไหร่ และที่นิวซีแลนด์เนี่ยผมไม่เคยเจอคนไร้บ้านหรือโฮมเลสเลยนะครับเพราะว่ารัฐบาลเขาจัดหาที่พักอาศัยให้กับคนไร้บ้านด้วยเป็นแบบถาวรนะครับเมืองนี้มันสุดยอดจริงๆเลยครับเห็นแล้วอดไม่ไหวนี่นะครับโรงแรมก็เตียงนุ่มดีนะแต่ว่าผ้าห่มเหมือนเล็กไปนิดนึงนะแล้ววันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของ EP แรกนะครับเราก็เตรียมข้าวของเสร็จโอ้โหเพิ่งรู้ว่าห้องเราเนี่ยฮะมองเห็นวิวภูเขาวิวทะเลสาบได้แบบสวยมากๆเลยนะครับอยากตื่นมาแล้วก็เจออะไรแบบนี้ทุกวันเลยนะครับโอ้โหมันแบบธรรมชาติสุดๆเลยเหมือนภาพวาดที่ตอนเด็กๆเห็นเลยนะฮะวันนี้ได้มาเจอของจริงนี่ก็สวยมากๆครับโรงแรมทำเลดีห้องส่วนใหญ่ก็จะเห็นทะเลสาบหมดเลยแล้วเราก็มากินข้าวกันชั้นบนสุดนะครับซึ่งก็จะเป็นอาหารเช้าแบบง่ายๆนะพวกขนมปังครัวซองโยเกิร์ตซีเรียลอาหารอีกประมาณ 4-5 อย่างก็ลองท้องกันไปก่อนที่จะไปลุยกันวันนี้ครับโอ้เช้ามาวันนี้อากาศดีมากแล้วก็โอ้โหดูควันพูดควันนะครับควันเต็มพูดควันเต็มปากเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหนี่ทำไมไอ้น้ำออกปากเยอะขนาดนี้ นี่ทำไมไอ้น้ำเหม็นๆวะ นะไปถ่ายรูปมาก่อนครับผมเช้านี้ก่อนจะออกเดินทางไปยังที่ต่อไปครับเรามาเที่ยวกันที่แรกก็คือแอโรทาวน์นะครับเป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่เชิงเขาเป็นหนึ่งในเมืองขุดทองสมัยเก่าที่เหลืออยู่ไม่กี่แห่งแล้วในปัจจุบันนะครับมีร้านขายของที่ระลึกอาหารเครื่องดื่มต่างๆตกแต่งได้คลาสสิกมากๆครับไว้สำหรับเดินชิลๆและคาเฟ่ก็คือดีมากๆครับต้องไปลองคาเฟ่เลยครับที่เมืองแอโรแห่งนี้นะครับผมเขาบอกว่าเมื่อก่อนก็คือว่ามีทองอยู่ในแม่น้ำเยอะมากคนก็แห่กันเข้ามา ขุดทอง ไม่ใช่ ก็ใช่แหละขุดทอง เอามาหาทองกันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ขุดทองออกไปจากแม่น้ำเยอะมากมีคนเข้ามาสร้างบ้านสร้างนู่นสร้างนี่เพื่อจะมาขุดทองที่นี่กันจนทองเนี่ยหมดเลยนะแล้วพอหมดปุ๊บอ้าวทำยังไงคนก็จะออกจากที่นี่กันแล้วไงก็เหมือนกับกลายเป็นว่าที่นี่ก็จะกลายเป็นเมืองล้างไปรัฐบาลก็เลยเข้ามาพยายามสร้างนู่นสร้างนี่ให้แบบนี้ก็ได้มิ้น บันไดไม่เดิน ก็บันไดไงรัฐบาลก็เลยรัฐบาลไม่ใช่เดิน รัฐบาลก็เข้ามาสร้างนู่นสร้างนี่ให้แบบที่นี่เนี่ยยังอยู่ได้ทำถนนทำบ้านทำอะไรต่างๆถนนตรงนี้นะครับก็เลยเป็นถนนแห่งประวัติศาสตร์นะชื่อว่าอะไรครับมิ้นบักกิ้งแฮมสตรีท โอ้มีความรู้แล้วว่าตรงนี้ดีแสงทุนหันมาปั๊บหันหลังไว้เรามากันที่ร้านพาทาโคเนียนะครับเป็นคาเฟ่ในแอโรทาวน์นี่แหละขายพวกไอศครีมช็อกโกแลตบ้านเขานี่โอ้โหผมมองแล้วดูน่ากินจริงๆครับผมก็เลยไปจัดพวกช็อกโกแลตร้อนมากินซะหน่อยแก้หนาวฮะซึ่งมินนี่นางติดใจครับให้มันเข้มข้นแต่ก็มีความ มันไม่ได้เข้มข้นมันไม่ได้ขมอ่ะอร่อยดี มือระวังเลอะช็อกโกแลตดีมากเนาะมันไม่ร้อนเกินไปด้วยอ่ะ 2,900 บาทต่อวัน 3,000 3,000 ต บาก ทต่อ 3,000 วั บาน ทต่อวัน แต่ว่าที่ไทยเนี่ยสูงกว่านะมิ้น อะไร เราเคยเห็นพนักงานขับรถเขาบอกว่าสตาร์ท 15,000 โอ้โหนี่ก็เหยียบคันเร่งจะขนาดไหนขนาดแค่สตาร์ทยัง 15,000 เลย ต่อเดือนอีกกว่า และควีนทาวน์เนี่ยเป็นเมืองแห่งการผจญภัยนะครับหนึ่งในกิจกรรมสุดฮิตที่คนนิยมกันก็คือบันจี้จัมป์ครับที่นี่เป็นบันจี้จัมป์เชิงพาณิชย์แห่งแรกของโลกด้วยครับเนี่ยคอนเทนต์จะน่าสนใจเพิ่มมีเพิ่ม follower ได้เลยเซฟกลัวปะ พี่ให้กล้องน้องไม้ไปโดดให้พี่หน่อย ถ่ายตัวเองอย่างนี้อ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นพี่ก็ได้โอ้โหเราก็ซัดเองก็ได้
เขาต้องเป็นแบบเจ้าของช่องเป็นคนทำสิคะเขาจะได้แบบว่าดูน่าสนใจ คือเขาจะมีสะพานข้ามแม่น้ำแบบนี้เลยและใครจะกระโดดก็ไปโดดตรงกลางเอาครับเสียวสุดๆไปเลยครับโอ้โหมันห้อยต่องแต่งดูหวาดเสียวนะครับแค่เห็นก็เหมือนจะเป็นลมแล้วนะครับโดดเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีเรือไปรับเราแล้วก็คอยปลดเชือกออกนะครับเป็นอันเสร็จพิธีซึ่งวันนี้ในทัวร์เราไม่มีใครกล้าโดดเลยสักคนเดียวนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นจะเป็นฝรั่งกันหมดเลยแต่นอกเหนือจากเรื่องโดดเนี่ยโอ้โหน้ำบ้านเขานี่สีโคตรสวยเลยนะครับส่วนใครที่กำลังลุ้นว่าผมจะโดดไหมระดับเที่ยวสุดตัวครับจัดไปอย่าเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงกับเชือกเส้นเดียวเลย เรามีอะไรต้องทำอีกเยอะ เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวไม่ได้ เขาอ้างเลยเซมไม่ไหววันนี้เราจะขึ้นเรือลำนี้กันนะคะโดยอายุของมันเท่ากับเรือไททานิคเลยแต่มันเป็นเรือขนาดเล็กไม่ใหญ่เท่าเรือไททานิคแล้วก็ใช้พลังงานถ่านหินในการขับเคลื่อนมันเป็นเรือกลไฟแล้วก็เหลืออยู่เพียงลำเดียวในนิวซีแลนด์นะคะทุกวันนี้ใช้เพื่อขนคนแล้วก็สิ่งของไปยังวอเตอร์พีคฝั่งนู้นโอ้โหเข้ามานี่คือมันได้กลิ่นอายของความเป็นยุคไททานิคจริงๆนะครับทั้งไอ้น้ำทั้งวัสดุเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ใช้มันเหมือนหลุดมาในยุคหนังไททานิคเลยแล้ววิวก็คือสวยมากๆเลยครับเรือลมนะครับเรือลมเจ้าพระยานะฮะวิ่งจากสุราษฎร์นะครับไปสมุย เล่นอันเดิมแยะ อ้าวเอาเหรอ ลูกเดิม อ๋อโอเคโอเค Photos of some of the history. It's been on the lake. เรือกลไฟ TSS Earnshaw Cruise เป็นเรือระบบไอ้น้ำที่ใช้ถ่านหินเหลือเพียงลำเดียวของนิวซีแลนด์นะครับมีอายุเก่าแก่กว่า110 ปีแล้วนะฮะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับไททานิคเลยแม้ว่ากฎหมายของนิวซีแลนด์จะเข้มมากเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแต่ว่าเรือลำนี้ก็ได้รับการยกเว้นไปลำหนึ่งครับเลยเป็นของวินเทจสมัยไททานิคที่ควรค่ากับการไปนั่งสักครั้งหนึ่งครับเราจะเห็นวิวภูเขาทะเลสาบสวยๆตลอด2ข้างทางเลยโหเป็นภาพที่ผมแบบตราตรึงใจจริงๆเลยครับและในส่วนภายในเรือก็จะมีบริการเหมือนในหนังไททานิคเลยนะฮะมีร้านค้าอาหารมีไวน์ต่างๆและเขาก็ขนเปียโนตัวใหญ่ๆนะครับไปให้ฟังเพลงกันสดๆเลยนะครับในนั้นเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับ To love somebody the way I love you. Come and sit with me. ให้ฟังนานๆไม่ได้นะครับเพราะเดี๋ยวคลิปติดลิขสิทธิ์เพลงและถ้าใครจำหนังเรื่องไททานิคได้เนี่ยก็จะมีฉากที่โรสเนี่ยแอบไปกินตับกันกับแจ็คในเรือด้วยนะครับว่าไงแจ็คดอสันพี่แอบขึ้นเรือมา3 เดือนเนี่ยยังไม่เคยได้ปลดปล่อยพี่ขอเข้ามาชิดน้องหน่อยได้ไหมมาทำอะไรของแกขอจิ้มนิดนึงก็ยังดีคนลุกขนพองมันสยิวทนไม่ไหวแล้วปั้มทีโอ้ยบ้าแจ็คดอสันนี่ทะลึ่งงั้นพี่จะพาน้องไปหน้าเรือเพื่อโชว์ความโรแมนติกน้องกางแขนขึ้นช้าๆนะจากนั้นก็ตกน้ำไปซะทอดฐานไม่ยอมจ้ำจี้กับพี่เราข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับชื่อว่า Water Peak นะครับเป็นจุดที่สวยสุดๆอีกหนึ่งที่ของนิวซีแลนด์เลยครับโอ้มาถึงแล้วนะครับผม Water Peak นะเป็นเกาะที่อยู่ตรงกลางนี่แหละก็มาได้2ทางก็คือเรือนะฮะกับเครื่องบินนั่งเฮลิคอปเตอร์มาโอ้โหสวยมากนะฮะและตรงนี้ก็เป็นเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเขาก็จะปลูกสร้างสิ่งต่างๆไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะมันเหมือนที่ฉันตายไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยฉันอยู่บนสวรรค์อ๋อลืมไปถ้าตายจะตกนรกเราแต่ว่าเหมือนเราอยู่บนสวรรค์เลยครับโอ้ยดีไม่ไหวที่นี่ก็จะมีเหมือนกับขายทัวร์นั่งเรือมากินข้าวจุดนี้กันด้วยคนก็เลยเยอะเป็นพิเศษครับและแน่นอนว่าอาหารของเขาก็ไม่ธรรมดานะครับนี่เลยครับเปิดมาอาหารว่างได้ยิ้มมุมปากไปอาหารเขาเยอะมากครับเป็นบุฟเฟ่ที่ต้องเดินไปตักเองนะที่เด็ดเลยก็คือซุ้มนี้ครับหมูกรอบครับโอ้โหหมูกรอบนิวซีแลนด์ตักได้ไม่อั้นด้วยนะครับแบบนี้ต้องจัดให้เต็มที่ครับผมมิ้นตักให้หน่อยสิเอาหมูกรอบเยอะๆครับไม่อะเฟมคอเลสเตอรอลสูงโดนโอ้โหอุตส่าห์มาถึงนี่แล้ว
ของหวานก็เยอะนะครับกินกันแบบคุ้มๆไปเลยมื้อนี้อร่อยสุดๆก็ตัวสติ๊กกี้เดทพุดดิ้งนี่เลยครับหวานตัดขาแต่อร่อยมากจากนั้นเราก็เดินไปยังจุดโชว์การต้อนแกะนะครับคือนิวซีแลนด์เนี่ยจะเลี้ยงแกะกันเยอะนะครับแล้วเขาก็จะมีเจ้าหมาพันธุ์คอลลี่นะครับที่จะไม่เห่านะฮะแต่จะใช้การจ้องมองเป็นแบบจิตวิทยานิดนึงแค่นั้นก็สามารถบังคับแกะไปตามทางต่างๆแล้วและดูน้องวิ่งจากตีนเขาขึ้นไปยังยอดเขานะครับบอกเลยว่าถ้าเจอหมาพันธุ์นี้วิ่งไล่กัดนี่ไม่ต้องวิ่งหนีนะครับยังไงก็ไม่น่ารอดปล่อยให้มันกัดดีกว่าวิ่งให้เหนื่อยแล้วสุดท้ายก็โดนกัดอยู่ดีคือประมาณ10 กว่าวินาทีเท่านั้นน่ะก็น้องก็ไปถึงข้างบนสุดแล้วไปเจอฝูงแกะแล้วครับแล้วก็บังคับแกะลงมาข้างล่างได้อย่างสวยงามครับโอ้โหสุดยอดเลยฮะ พูดดีมากเขาพูดว่าวิธีพูด นั่นแหละ เขาบอกว่าแกะพวกนี้นะเขาก็จะมีจ่าฝูงด้วยนะฝูงหนึ่งก็จะมีคัดเลือกมาตัวหนึ่งเนี่ยโดยการคัดเลือกเนี่ยก็จะต้องผ่านสวให้การเห็นชอบก่อนนะแล้วก็เราก็จะได้ผู้นำแกะมานั่นเองไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่แล้วแบบนี้ จากนั้นก็แวะกินลมชมวิวรอเวลาเรือกลับครับเราก็ถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มสนิทกับหลายๆคนนะครับเวลามากับทัวร์เรนต์เนี่ยผมก็เจอแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ก็ถือเป็นวันที่ดีสุดๆเลยครับ โอ้โหเป็นเมืองที่สวยมากเลยนะครับเฟนทาตรงนี้นะติดกับทะเลสาบนะแล้วก็มีฝูงเป็ดเป็นร้อยตัวเลยอ่ะโอ้โหแล้วอากาศเย็นๆมองฝูงเป็ดแล้วก็มีนกอะไรเงี้ยบินตลอดเสียงจิ๊บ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 โอ้โหโคตรสวยเลยอ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาฟรีไทม์นะครับแต่ละคนก็ไปช้อปปิ้งไปถ่ายรูปกันแล้วแต่ว่าตัวเองจะทำอะไรบางคนก็ไปพักผ่อนที่โรงแรมแล้วก็เดี๋ยวประมาณ6:30ครับเราก็จะไปกินกันมื้อสุดท้ายนะครับที่ร้านอาหารไทยวันนี้นะพอมันกลางๆนี่ก็อยากกินร้านอาหารไทยนิดนึงเริ่มคิดถึงอาหารไทยละผมก็มีไอเทมเด็ดนะฮะจาก Zoom Camera นะครับนี่นะครับก็เป็นตัว HNY VND บวก CPL เลยก็คือทำหน้าที่2อย่างนะครับคืออันดับแรกคือการตัดแสงแล้วเราถ่ายตอนกลางวันเนาะบางทีแบบกล้องแบบไม่ไหวอ่ะคือมันขาวมากเกินไปอ่ะเราสามารถใช้ตัว cover ตัวเนี้ยช่วยทำให้แสงเนี่ยมันค่อยๆมืดลงได้นะครับยิ่งงานวิดีโอนี่สำคัญนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ shutter speed มันเท่ากับ2 เท่าของตัว FPS ที่เราถ่ายนะครับแล้วก็จะมีตัวที่ตัดแสงเงาอุ้ยตกโอ้โหนกบินผ่านเฉย แล้วก็จะมีตัวที่ตัดแสงเงาด้วยนะทำให้เวลาที่เราถ่ายผ่านกระจกพวกนี้ก็จะทำให้แสงเงาเนี่ยมันลดลงนะครับสำหรับใครที่สนใจพวกกล้องเลนส์อุปกรณ์ IT แกดเจ็ตต่างๆนะครับก็สามารถไปดูได้ที่ Zoom Camera นะครับมี8 สาขาทั่วประเทศแล้วก็มีช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับช่องทางออนไลน์เนี่ยเขาก็จะมีโค้ดช้อปปิ้งด้วยนะเวลาที่เราเลือกสินค้าต่างๆเสร็จปุ๊บเราก็เลือกโค้ดที่แบบลดสูงสุดไปเลยนะเราก็จะได้แบบว่าคุ้มๆหน่อยนะจากนั้นก็บอกเขานะว่ามาจากเที่ยวสุดตัวนะอะไรเงี้ยอาจจะได้ของแถมอีกเล็กๆน้อยๆนะเรากลับมาที่ควินทาวน์กันอีกครั้งนะครับมาเดินเล่นช้อปปิ้งกินคาเฟ่ตามจุดต่างๆร้านไอติมข้างๆกับเฟิร์กเบอร์เกอร์เขาก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับใครสายไอติมเนี่ยก็ไปลองกันได้อร่อยมากและคนที่มาเล่นสกีเล่นบอร์ดปีนเขาเดินป่าที่นี่ก็มีร้านค้าเยอะมากนะครับผมนี่ก็เดินติดซอยห้อยตามคุณนายนะครับโอ้โหหัวนี่จะปวดส่วนขานี่ปวดไปแล้วหลังนี่ปวดหนักสุดครับ เห็นไหมครับ สบายใจ ของมันต้องใช้ เอาอีกแล้วของต้องใช้อีกแล้ว ใช่เพราะเราไปออกกำลังกาย เราในเสื้อนี่คาเมลนะมึง แล้วกางเกงล่ะ ขโมย ร้านของฝากที่ผมเห็นเพื่อนๆในทัวร์ซื้อกันเยอะมากเลยก็คือร้านนี้ครับคุกกี้บาร์นะครับนี่แหละฮะเป็นร้านคุกกี้ที่ดังของที่นี่เลยหลายคนนี่คือเหมาไปแบบถุงใหญ่ๆเลยนะครับบ้านเมืองเขาสวยมากๆครับไม่แปลกใจเลยที่คนที่นี่จะเก่งเรื่องของศิลปะและใครที่มีทุนหน่อยนะก็จะส่งลูกมาเรียนที่นี่กันและนิวซีแลนด์ก็ยังเป็นประเทศที่มีร้านหนังสือมากที่สุดในโลกเทียบกับประชากรด้วยนะครับเป็นเมืองที่ให้ความสำคัญกับความเป็นศิลปะศิลปินดีจริงๆเลยเดินจนปวดขาโทรมาอีกแล้วจะนั่งนิดนึงก็ไม่ได้อะไรครับซื้อของคนอื่นฝากซื้อฝากซื้อจริงเปล่าฝากซื้อทำไมใช้เครดิตกูรูด และเมนูเย็นวันนี้ก็ไปจัดร้านอาหารไทยที่ My Thai Rouse นะครับพอช่วงกลางๆทริปนี้ก็เริ่มเลี่ยนนะทัวร์เขาก็รู้ใจนะครับรสชาติอร่อยสไตล์ไทยๆเลย อร่อยมาก
โอเคนะครับจบแล้วนะครับสำหรับ EP แรกนะครับ EP แรกเนี่ยผมกะว่าอยู่ประมาณสัก 4-5 วันเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่ง 4-5 วันหลังนะเราก็จะไปลุยกันจะมีกิจกรรมทำอีกเยอะมากเลยนะครับอันนี้คือแบบแค่ยังน้ำจิ้มนะ EP หน้าเนี่ยจะมีขึ้นกอนโดล่าไปเล่นแบบรถลงมาจะมีไปเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ๋อมีเรืออีกนะครับมีนั่งเป็นเรือเจ็ตโบ๊ทแล้วก็มีนั่งรถไฟกลับไปอีกโหมีอีกหลายอันเลยนะครับชอบมากเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะเดี๋ยวภาพรวมของทริปครั้งนี้นะครับพวกราคาต่างๆของทัวร์นะครับเดี๋ยวผมจะไปรวมใน EP 2นะครับให้เห็นทั้งหมดเลยนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามด้วยนะครับแล้วก็มีบางคนนะครับส่งข้อความมาหาผมนะบอกว่าขอโอนเงินค่ามุกให้หน่อยโอ้โหใจคอนี่ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดถือว่าเป็นทิปสำหรับเด็กเอนเตอร์เทนสำหรับใครที่ติดตามกันแล้วก็อยากจะสนับสนุนกันก็มีปุ่มซุปเปอร์แตงนะของ YouTube นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า EP 2 ของนิวซีแลนด์ใต้ครับ จบแล้วสำหรับ EP แรกนะครับบอกเลยว่า EP ต่อไปเนี่ยมันแน่ๆครับเมืองแห่งสายผจญภัยเราก็จะไปดูความเป็นเอ็กซ์ตรีมกันหน่อยเราจะไปทำกิจกรรมกันอีกเพียบเลยนะครับทั้งการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปบนยอดเขาหิมะนั่งเจ็ตสกีที่ดริฟต์ได้360 องศาเดินป่าดูดาวและก็กินกุ้งมังกรนะครับและเล่นหลุดที่วิวดีสุดๆฮะและที่สำคัญที่สุดครับมิ้นท์ฮะนางเอาจนได้ฮะนางกระโดดบันจี้จัมป์ครั้งแรกในชีวิตครับแล้วพบกัน EP 2 นิวซีแลนด์กับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับมันบอกว่าฉันปวดฉี่อยู่ตรงตมต่อแถวนานนะครับแต่ตอนนี้พอมันเข้ามามันเข้าช็อปแบรนด์เนมช็อปที่ 5 แล้วนะฮะยังไม่ได้ฉี่เลยสุดยอดมิ้นแกลืมอะไรป่ะแกลืมว่าแกปวดฉี่ป่ะ 5 ล้านแล้วกูยังไม่เห็นปวดฉี่เลยแบรนด์นี้เลยนะครับสำหรับคนที่ขาดเรื่องของน้ำมันตับปลานะครับผมทำไมชีวิตมันซวยแบบนี้วะกดสั่งซื้อไปอะครับผมแต่มันไม่ไหลออกมาเขย่าตู้ดีไหมสำหรับใครที่ใช้ลกแกะแล้วเอาไม่อยู่นะครับนี่เลยนะครับผมเตารีดโตลงทุ่งเราไปด้วยนี่ภาษาอะไร ภาษาอีสาน เราเล่นก่อนสิ อ๋อ เล่นจ้า แล้วตัวลามานี่เป็นลาไหมเป็นลาที่ไม่มั่นใจในตัวเองไงและสุดท้ายขอฝากอีกหนึ่ง IG ของมิ้นท์สำหรับเสื้อผ้ามือ 2 ของนางด้วยสายช็อป Second Hand ชอบตัวไหนไปตามกันได้เลยครับ